มอนกินแล้วไม่ใช่หรอข้าวน่ะฮะจะไปรอกินอะไรอีกฮะอยากกินนึ่งปลาเหรอ ข้าวเองกินแล้วอ่ะนะอีบึงกับไปน้ำขาวเฮ้ยคุณนายก็หิวเหรอคะเฮ้ยไซมอนมอนเอ้ยเอ้ย ข้างช่องท่านางไหม ท่านางไซโคไหม คิดเด้อ